รื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีเหตุการณ์ประหลาดและน่ากลัวเกิดขึ้นหลายครั้งเช่นร่างผีปรากฏต่อหน้านักท่องเที่ยวเสียงประหลาดที่ดังขึ้นในห้องพักร่างคนเดินทะลุประตูได้ทำให้สงสัยว่าโรงแรมนี้อาจมีผีสิงจนผู้บริหารโรงแรมต้องลาออกในที่สุดเนื่องจากไม่อยากพบเหตุการณ์น่ากลัวเหล่านี้อีกสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับค่ำคืนนี้เราจะไปกันที่เรื่องของคุณเจตกับเรื่องโรงแรมเฮียนเรื่องราวทั้งหมดที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาสมัยที่ผมยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารในโรงแรมแห่งหนึ่งโรงแรมแห่งนี้ต้องถือว่าเป็นโรงแรมระดับ5 ดาวเป็นตึกใหญ่โตมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแต่ส่วนใหญ่แขกที่มาพักมักจะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปจากต่างประเทศโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีแค่ข้ามถนนไปก็สามารถลงไปที่ชายหาดได้เลยเรื่องทั้งหมดที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังเกิดขึ้นกับบุคคลหลายกลุ่มหลายเหตุการณ์เพียงแต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในโรงแรมนี้ทั้งสิ้นเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกที่ผมได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวชาวซีเรียคู่หนึ่งทั้งคู่ลงมาโวยวายที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้เพื่อขอย้ายห้องในกลางดึกผมหลังจากที่ได้ยินได้ฟังเรื่องทั้งหมดจึงอนุญาตให้เปลี่ยนห้องภายในคืนนั้นทันทีเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่าหลังจากที่ทั้งคู่ไปเที่ยวกันมาทั้งวันกลับมาก็ค่ำแล้วประมาณ4 ทุ่มกว่าได้ทั้งคู่หลังจากอาบน้ำทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเตรียมตัวที่จะเข้านอนในเวลาเกือบจะเที่ยงคืนหลังจากที่เคลิ้มกันอยู่บนเตียงทั้งคู่ได้ยินเสียงเปิดน้ำดังออกมาจากห้องน้ำซึ่งไม่มีใครอยู่ตามมาด้วยเสียงของการสะบัดผ้าเช็ดตัวดังปรึบปรับปรึบปรับทั้ง2 คนเล่าให้ฟังว่าต่างคนต่างมองหน้ากันแต่ยังไม่ทันคิดจะพูดอะไรออกมาก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากภายในห้องน้ำเป็นเสียงของผู้ชายที่กำลังพูดอะไรสักอย่างซึ่งแฝงไว้ด้วยความตระหนกตกใจเป็นอย่างมากทั้ง2 คนพยายามจับใจความที่ชายคนนั้นกำลังพูดอยู่แต่ว่าฟังไม่ค่อยถนัดนักเนื่องจากน้ำเสียงของชายคนนั้นสั่นเทาแต่จับใจความได้ว่าภาษาที่พูดนั้นคือภาษาอังกฤษทั้งคู่ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงเดินตรงไปที่ประตูห้องน้ำในขณะที่เสียงเปิดน้ำจากห้องน้ำก็คงดังอยู่แต่พอเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างกลับเงียบงันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้ง2 คนเริ่มหวั่นไหวกับสิ่งที่เพิ่งเผชิญมาแต่ก็พยายามทำใจหันหลังกลับไปที่เตียงเพื่อจะเดินไปนอนแต่ในจังหวะที่กำลังจะถึงเตียงนั้นประตูห้องน้ำก็ถูกผลักออกมาจากภายในเสียงดังปั้งทั้งคู่หันกลับไปยังมองอย่างรวดเร็วเพราะว่าคล้อยหลังมาไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองสิ่งที่เห็นคือภาพของชายชาวตะวันตกผมสีทองมือขวาใช้ผ้าชุบน้ำก็คือผ้าเช็ดตัวนั่นแหละอุดไว้ที่ใบหน้าข้างหนึ่งเหมือนอุดจมูกออกมาจากห้องน้ำแล้วก็วิ่งออกไปจากห้องทันทีโดยวิ่งทะลุประตูออกไปเลยทั้ง2 คนช็อกกับภาพที่เห็นถึงกับเข่าอ่อนอยู่ตรงปลายเตียงนั่นเองหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็อนุญาตให้เขาเปลี่ยนห้องใหม่ทันทีโดยไม่คิดเงินแขกทั้ง2 ท่านนั้นนี่คือเหตุการณ์แรกที่ผมได้รับการร้องเรียนเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงแรมนี้มาก่อนเหตุการณ์ต่อมาหลังจากเหตุการณ์แรกแค่ไม่กี่เดือนผมก็ได้รับรีพอร์ตอีกครั้งเกี่ยวกับการที่นักท่องเที่ยวขอเช็คเอาท์ด่วนในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนิดๆผู้จัดการเล่าให้ผมฟังว่ามีแขก4 ท่านเป็นนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันลงมาโวยวายหลังจากกลับเข้ามาที่โรงแรมแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปไม่ถึง5 นาที
ทั้ง4 คนลงลิฟต์มาใหม่หน้าตาตื่นโวยวายต่างคนต่างแย่งกันพูดที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้จนฟังแทบไม่ได้สับใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงจะเข้าใจเรื่องทุกอย่างทั้ง4 ท่านเล่าให้ฟังว่าเขากลับเข้ามาในโรงแรมประมาณเกือบเที่ยงคืนตรงไปที่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปพักผ่อนตามห้องของตนระหว่างที่ลิฟต์เปิดอยู่นั้นทั้ง4 คนได้ก้าวเข้าไปในตัวลิฟต์พอหันหลังมากำลังจะกดลิฟต์ก็มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเดินเข้ามาเพื่อขอขึ้นลิฟต์ด้วยทั้งคู่นั้นเป็นชาวตะวันตกแน่นอนทั้ง4 คนจึงเปิดลิฟต์รอแล้วกดลิฟต์ขึ้นไปพร้อมกันโดยที่4 คนแรกนั้นกดลิฟต์ที่ชั้น4แต่ชาวตะวันตกทั้งคู่ไม่ได้กดเลือกชั้นใดทั้งสิ้นเพียงแต่หันมายิ้มให้คนทั้ง4หลังจากที่ลิฟต์เปิดที่ชั้น4ทั้ง6 คนก็ก้าวออกมาจากลิฟต์โดยมีชาวตะวันตกที่เข้ามาภายหลังเป็นคู่ที่เดินนำหน้าชายทั้ง4 คนก็คิดว่าทั้งคู่นั้นน่าจะพักชั้นเดียวกันจึงเดินตามมาติดๆน่าจะห่างกันแค่1.5 เมตรเท่านั้นก่อนที่ทั้ง4 คนจะถึงห้องของตัวเองนั้นห่างไปแค่ 2-3 ห้องแขกชาวตะวันตกทั้งคู่ก็เลี้ยวเข้าห้องที่อยู่ข้างๆกับห้องแขกทั้ง4 คนแต่เลี้ยวเข้าไปโดยไม่เอาคีย์การ์ดแตะประตูโดยทั่วๆไปแต่คือเดินทะลุประตูเข้าไปเลยภาพที่เห็นทำเอาทั้ง4 คนต้องหันหลังกลับวิ่งไปที่ลิฟต์เพื่อลงไปโวยวายข้างล่างนั่นเองภายหลังผมได้มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์ก็เห็นแขกทั้ง4 คนเข้าไปในลิฟต์จริงกำลังจะปิดลิฟต์แต่ก็เปิดลิฟต์ใหม่แล้วก็ปิดลงโดยไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกตามที่4 คนนั้นบอกแม้แต่น้อยหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเป็นเสียงสะท้อนจากผู้ที่มาพักผมได้มีโอกาสรับฟังเรื่องราวทั้งหมดจากเจ้าตัวเองแขกท่านนี้เป็นช่างภาพอิสระมาจากประเทศเดนมาร์กมาที่จังหวัดนี้เพราะต้องการถ่ายรูปไปลงเว็บไซต์ของเขาเองแต่สิ่งที่เขาประสบกับโรงแรมของผมนี้ก็คือระหว่างที่กำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาภายในห้องรอบๆเตียงพร้อมกับเสียงสะอื้นไห้ไม่ถึงกับร้องไห้นะครับแค่สะอื้นตอนแรกชายคนนี้ก็บอกว่าเขาก็นึกว่าตัวเขาฝันแต่เสียงที่ได้ยินนั้นกลับชัดเจนมากขึ้นจนมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังทิ้งน้ำหนักตัวลงบนที่นอนข้างๆตัวเขาที่กำลังนอนหลับอยู่จึงตัดสินใจลืมตาจ้องมองภาพที่เห็นก็คือชายวัยกลางคนคนหนึ่งลักษณะเป็นชาวตะวันตกเช่นเดียวกับเขากำลังนั่งก้มหน้าอยู่ข้างๆตัวเขาบนเตียงนั่นแหละพร้อมกับสะอื้นไห้เบาๆในแวบแรกช่างภาพอิสระท่านนี้ก็ถึงกับตกใจตัวแข็งแต่แค่เอกใจเดียวชายวัยกลางคนนั้นที่นั่งอยู่บนเตียงก็พูดออกมาเบาๆว่า Help me I want to go home ซึ่งก็แปลได้ว่าช่วยผมด้วยผมอยากกลับบ้านช่างภาพอิสระผู้นี้ทั้งตกใจกลัวและหดหู่ใจแต่เขาพยายามหลับตาฝืนใจหลับต่อไปโดยที่เสียงนี้ดังประมาณ 4-5 ครั้งแล้วก็เงียบไปอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรปภ.ของผมนี่เองก่อนที่เขาจะลาออกผมเป็นคนคุยกับเขาด้วยตัวเองถึงสาเหตุของการลาออกเขาก็เล่าประสบการณ์ที่เพิ่งประสบมาให้ผมฟังช่วงหนึ่งเวลาประมาณตี 4ช่วงเวลานั้นไม่ค่อยจะมีคนในโรงแรมมากนักรปภ.ผู้นี้รู้สึกปวดท้องเบาจึงเดินเข้าห้องน้ำบริเวณชั้นล่างของโรงแรมระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติภารกิจส่วนตัวอยู่นั้นคือยืนปัสสาวะก็ต้องหันหน้าเข้ากำแพงรู้สึกว่าภายในห้องน้ำเบื้องหลังที่มีโถนั่งเป็นชักโครกมีเสียงกดน้ำนั่นก็แสดงว่ามีคนกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ขณะที่รปภ.ผู้นั้นยังไม่ทันเสร็จภารกิจของตัวเองก็มีเสียงเปิดประตูดังแกรกและมีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำซึ่งรปภ.ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ชายคนนั้นก็เดินตรงไปที่อ่างล้างหน้าแล้วก็ก้มหน้าล้างมือรปภ.หลังจากเสร็จธุระแล้วก็ต้องเดินผ่านชายคนนั้นเพื่อจะออกจากประตูห้องน้ำแต่สิ่งที่รปภ.ผู้นี้
ต้องหางานใหม่ก็คือ ระหว่างที่เขาเดินผ่านชายคนนั้นเพราะต้องผ่านกับกระจกที่อยู่ตรงอ่างล้างมือรปภผู้นั้นเห็นเงาตัวเองในกระจกแต่ว่าไม่เห็นเงาผู้ชายอีกคนที่กำลังยืนล้างมืออยู่ซึ่งห่างออกเขาไม่ถึง5 ก้าวเท่านั้นทำให้รปภผู้นี้ถึงกับสติแตกและมาขอลาออกจากงานในทันทีและเหตุการณ์สุดท้ายที่ทำให้ผมตัดสินใจลาออกจากโรงแรมแห่งนี้ก็คือบ่ายวันหนึ่งผมกำลังเคลียร์เอกสารอยู่ในห้องประชุมซึ่งด้านหลังของหัวโต๊ะประชุมยาวนั้นเป็นหน้าต่างบานใหญ่แต่ว่าวันนั้นไม่ได้มีการประชุมใดๆทั้งสิ้นม่านจึงเปิดอยู่ในขณะที่ผมกำลังเคลียร์เอกสารใกล้เสร็จหมดทุกอย่างกำลังจะเงยหน้าลุกขึ้นจากโต๊ะสายตาผมเห็นร่าง2-3ร่างกระโดดผ่านกระจกแต่ชั้นที่ผมอยู่นั้นชั้น17นะครับผมไม่ได้ตาฝาดไปแน่นอนแดดเปรี้ยงๆขนาดนั้นผมเห็นชัดเจนว่ามีคนลอยผ่านลงไปจากชั้นที่ผมอยู่ผมรีบโทรศัพท์ลงไปติดต่อข้างล่างทันทีให้หน่วยซีเคียวไปดูแต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีใครกระโดดตึกไม่มีใครหล่นมาทั้งนั้นผมก็ลองไปคิดด้วยตัวเองสรุปว่าภาพนั้นผมเห็นอยู่คนเดียวอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะเฉลยตอนหลังโรงแรมแห่งนี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานที่นี่เคยเกิดไฟไหม้ใหญ่มีนักท่องเที่ยวและแขกที่เข้ามาพักที่นี่เสียชีวิตอยู่หลายคนเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนั้นเป็นข่าวดังอยู่พอสมควรทีเดียวแล้วทางโรงแรมก็ถูกปิดปรับปรุงอยู่นานจนผมเข้ามาทำงานผมสรุปกับตัวเองว่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นชายที่เอาผ้าปิดจมูกอาจเกิดขึ้นในขณะที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนั้นรวมทั้งอีกหลายดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ออกจากโรงแรมแห่งนี้แต่ทุกวันนี้ผมออกมาทำงานอิสระเป็นส่วนตัวแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับขอขอบคุณคุณเจตกับเรื่องโรงแรมเฮียนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ